นกกระทาทุ่งไทยครับพี่น้องฝึกยืนคอนนะครับเหมือนไก่ต่อครับวันนี้ยังจักนะครับแต่ไม่บินกินนอนกับมือแค่นี้ก็โอเคอยู่ครับรอแบบว่ายืนคอนแบบนี้แล้วขู่ผมนี่โอ้วันนั้นท่านจะดีใจมากเลยครับยืนขู่ยืนป๊อกนะครับแล้วก็ยืนขันให้จบหลักสูตรเลยสุดยอดครับ